วัสดีครับร้านสหายลุงหมากครับบริการรับซ่อมช่วงล่าง4ล้อใหญ่6ล้อ10ล้อนอกสถานที่นะครับวันนี้มาเปลี่ยนบูทคาบูกี้ฮีโน่สิงห์ไฮเทคครับบูทแห้งทิ้งหมดนะครับแล้วก็เปลี่ยนลูกหมากเป็นทั้งสองข้างครับผมเช็คดูครับคาบูกี้สิบไหมคาบูกี้ก็ข้างล่างก็เป็นรอยนิดนึงครับครับตอนนี้ยกประกอบยกแหนกประกอบเข้าไปแล้วนะครับยิงลูกหมากเรียบร้อยครับทั้งสองข้างอาจจะระบีให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับครับขอบคุณครับที่เรียกใช้บริการร้านสหายลูกหมากนะครับครับสวัสดีครับผม